นี้อ่าชื่อเรื่องว่าชื่อเรื่องนะคะ มันยาวนิดนึงชื่อเรื่องว่าตัวกูเกิดก็มีวัฏสงสารตัวกูดับก็มีนิพพานนะคะชื่อมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่แต่ว่าไอ้คำว่าตัวกูของกูเนี่ยมันเป็นคำที่มันเข้าใจง่ายอ่ะไม่ว่ามันจะไม่ค่อยสุภาพอะนะเออสุภาพหรือไม่สุภาพมันก็อยู่ที่เราคิดเองที่เราบัญญัติไปเองนั่นแหละ ทำปฏิโมกข์วันนี้ก็มาพูดเรื่องทำปฏิโมกข์อีกข้อหนึ่งคือมันเป็นข้อที่ควรจะเอามาพูดเสมอนั่นแหละเรียกว่าทำปฏิโมกข์เราเรียกว่าทำปฏิโมกข์พูดเรื่องที่เป็นหัวใจเบื้องต้นนะพูดเรื่องนี้เรื่องเดียวก็คือเรื่องไอ้ตัวกูของกูเนี่ยแหละหรือตัวตนของเราเนี่ยแหละถ้าสุภาพก็คือเรื่องตัวเรื่องตนของเราวันนี้ก็เช่นกันก็เกี่ยวกับเรื่องไอ้ตัวกูของกูในหัวข้อที่ว่าพอความรู้สึกว่าตัวกูของกูมันเกิดหมายความว่ามันกำลังมีวัฏฏะสงสารนะฮะแล้วก็พอตัวกูของกูมันดับมันก็มีนิพพานมันเป็นอย่างนี้นะเออมันพูดอย่างนี้มันก็นับว่าแปลกมากไหมก็คือเอ่คนโดยมากเขาไม่เชื่อกันว่าเออ เขาเข้าใจว่าไอชีวิตวัฏฏะสงสารเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาส่วนใหญ่จะเข้าใจงั้นเพราะเมื่อก่อนแม่ชีก็เข้าใจแบบนั้นวัฏฏะสงสารเราอยู่ในวัฏฏะสงสารอย่างเงี้ยมันมีอยู่ตลอดเวลาจนกว่าเราจะปฏิบัติบรรลุมรรคผลเออเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็จะพบพระนิพพานเนี่ยแต่เรากลับมองว่าไอ้นิพพานที่มันมีอยู่ประจำแล้วนั่นแหละเออ นิพพานเนี่ยมันมีอยู่ประจำแล้ววัฏสงสารนั่นแหละมันมาชั่วครั้งชั่วคราวจริงๆเป็นอย่างนั้นแต่คนส่วนใหญ่นะเขาเข้าใจว่าเอ้ยเราอยู่ในวัฏสงสารเราอยู่ในสังสารวัฏอยู่เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ถ้าเมื่อเราศึกษาจิตดีๆแล้วเนี่ยนิพพานมันมีอยู่แล้วคำที่ครูบาอาจารย์บอกนิพพานอยู่แค่ปลายจมูกอืมมันมีอยู่ประจำอยู่แล้วแต่ไอ้ที่มันมาชั่วครั้งชั่วคราวมันเป็นวัฏสงสารนะมันกลับกันนะ เออถึงว่าเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเราอยู่ในสังสารวัฏเราอยู่ในวัฏฏะสงสารนิพพานไม่มีอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่จิตเราโดยธรรมชาติเราเป็นนิพพานอยู่แล้วฉะนั้นนิพพานมันมีอยู่ประจำอยู่แล้วแต่ในชั่วขณะหนึ่งมันจะเป็นวัฏฏะสงสารในชั่วขณะเป็นครั้งคราวอืมนี่เขาก็ถือว่านิพพานนะมันหมายถึงนิพพานที่แท้จริงนะที่คนส่วนใหญ่เขาเข้าใจว่าเราอยู่ในวัฏฏะสงสารเขาเข้าใจว่านิพพานอ่ะ เขาถือว่านิพพานอ่ะมันหมายถึงนิพพานที่แท้จริงนิพพานที่มันแบบเด็ดขาดแต่ในที่เนี้ยไม่ใช่หมายถึงเป็นนิพพานชั่วคราวก็มีคือมันเป็นนิพพานลักษณะที่มันเย็นสบายเวลาที่ไม่เกิดกิเลสอืมเราก็ถือว่ามันเป็นเวลานิพพานเหมือนกันแต่มันเป็นชั่วคราวเออมันไม่แน่นอนมันยังไม่เด็ดขาดอืม เพื่อให้คนสนใจนิพพานได้โดยง่ายอ่ะเราก็แบบจะได้มีกำลังใจในการปฏิบัติเพราะจริงๆอ่ะในมันมีบางเวลาที่เราจะเห็นได้นะมันมีบางเวลาแต่จริงๆแล้วมันอยู่กับเราตลอดกลายเป็นอย่างนั้นไปนะมันอยู่ที่ปลายจมูกทีนี้บอกว่าระยะห่างมันอยู่แค่เนี้ยหรือไม่ก็อยู่ที่หน้าผากห่างจากหน้าผากได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยถ้าพูดอย่างแบบสมัยใหม่เนี่ยก็พูดอย่างแบบเขาเรียกว่าเราพูดแบบเนี้ยเพราะว่าเราบอกว่านิพพานมันมีอยู่แล้วเนี่ยมันพูดแบบเขาเรียก positive คือพูดในแง่บวกก็คือว่านิพพานมันมีอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้มันเป็นความหวังด้วยนะแล้วก็เป็นความง่ายที่จะอยู่กับมันได้ตลอดเวลาและให้ระวังให้ดีอย่าให้มันมีกิเลสเอออย่าให้มันมีกิเลสเกิดวัฏฏะสงสารมันก็ไม่เกิดเนี่ยถ้าเราไม่มีกิเลสวัฏฏะสงสารมันก็ไม่เกิดแต่พอเผลอเข้ากิเลสมันเกิดก็เรียกว่ามีวัฏฏะสงสาร เออฉะนั้นเราจึงพูดว่ามีนิพพานอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ให้ระวังอย่าให้มีกิเลสเกิดนิพพานก็อยู่กับเราตลอดเวลานั่นแหละก็เหมือนที่แม่ชีบรรยายในภาคปฏิบัติไงให้ดูจิตเฉยจิตนิ่งจิตเฉยเพราะมันมีอยู่แล้วนั่นแหละคือตัวนั้นแหละอ่าอันนี้มันเป็นภาคปริยัติเนี่ยก็คือเอามาพูดมันในเชิงภาคปฏิบัติมันก็จะเห็นอยู่แล้วนิพพานมันมีอยู่แล้วในเห็นในจิตนิ่งจิตเฉยนั่นแหละคือตัวนั้น
แต่บางเวลามันจะเป็นวัฏฏะสงสารเพราะว่ามันมีการปรุงแต่งอยู่ตรงนั้นไงนั่นแหละมันเป็นอยู่อย่างนั้นจริงๆวัฏฏะสงสารมันมีชั่วครั้งชั่วคราวมันกลับกันนะแต่คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเราอยู่ในวัฏฏะสงสารอย่างนั้นอย่างนี้เออนิพพานเป็นเรื่องอะไรมันเป็นได้ยากเข้าใจแบบนั้นถ้าเราจะพูดด้วยคำอื่นหรือเพื่อให้เห็นอีกคำว่าชีวิตกันแล้วกันใช้คำว่าชีวิตเราเรามีชีวิตนั่นแหละเออแต่ว่าชีวิตมันเป็นชีวิตที่มันยังตายได้เช่นเดียวกับความสงบหรือนิพพานของเราเนี่ยมันก็ยังเปลี่ยนได้คือมีโอกาสที่จะเป็นกิเลสที่แทรกแซงได้ไงที่เราให้แม่ชีให้ดูจิตเฉยจิตนิ่งนั่นแหละมันมีกิเลสแทรกแซงเพราะเราไปอยู่กับไอ้จิตตัวนอกไงแต่ถ้าถือว่าเราไม่มีเราไม่มีกิเลสเมื่อไหร่เนี่ยเรามีชีวิตตรงนั้นถ้าเปรียบเทียบกับคำว่าชีวิตนะพอมีกิเลสปุ๊บมันก็กลายเป็นความตายขึ้นมาถ้าเปรียบมันพูดไปอีกในหนึ่งอ่ะกิเลสดับไปก็มีชีวิตพอเกิดกิเลสก็คือความตายพูดเป็นอีกในหนึ่งนะฉะนั้นพยายามอย่าให้กิเลสมันเกิดขึ้นได้ก็คือให้อยู่กับจิตนิ่งจิตเฉยนั่นแหละในภาคปฏิบัติในภาคทฤษฎีก็บอกว่าให้อยู่ในให้อย่าให้มันมีกิเลสขึ้นมาเราก็จะได้มีชีวิตที่มันไม่รู้จักตายเราอย่าไปมองว่าตายแล้วต้องหมดลมหายใจอะไรอย่างนั้นนะที่พูดเนี่ยมันเป็นการให้ความหวังและให้กำลังใจแบบง่ายๆให้เห็นง่ายๆอันนี้มันไม่หนีจากภาคปฏิบัติเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นภาคทฤษฎีไปปกติเรามีชีวิตชนิดที่แบบเรารู้จักตายพอมีกิเลสเข้ามาแทรกแซงกันก็ตายไปพักหนึ่งเขาเรียกว่าตายเราไปเห็นไอ้จิตนอกกันแหละพูดง่ายมีการปรุงแต่งมันก็ตายพักหนึ่งมันก็ไม่เป็นชีวิตมันเป็นอะไรมันเป็นความเร่าร้อนพอกิเลสไปมันก็มีชีวิตขึ้นมานี่แหละเราก็ทำอย่าให้มันมีกิเลสขึ้นมาเราก็มีชีวิตที่ไม่ตายนะเขาเปรียบเทียบชีวิตที่ตายหรือไม่ตายนะเหมือนเราอยู่กับจิตว่างจิตเฉยอยู่ตลอดนั่นแหละเราก็จะมีชีวิตแบบที่ไม่ตายฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติในพุทธศาสนาเนี่ยก็เพื่ออย่าให้มีกิเลสเกิดขึ้นมันเป็นไปได้ไหมก็ที่ให้อยู่กับจิตนิ่งจิตเฉยนั่นแหละอยู่ตรงนั้นนั่นแหละเมื่อกิเลสมันไม่เกิดเราก็ไม่ตายได้เป็นความนิรันดรเรียกว่าอนันตะคือไม่มีสิ้นสุดแต่ว่าเราจะได้ชั่วได้ชีวิตชั่วขณะหรือเดี๋ยวกิเลสมาเดี๋ยวกิเลสหายไปมันก็จะได้แบบนี้ไปคำว่าชีวิตมันก็มีความหมายอย่างเดียวกับคำว่านิพพานชั่วคราวนิพพานชั่วคราวก็ตรงกับคำว่าตัดทางคนิพพานหรือตัดทางควิมุตติที่เราเคยได้ยินนะซึ่งในพุทธกาลเนี่ยก็พูดถึงว่าตัดทางคนิพพานหรือวิคัมพนะนิพพานหรือสมุทเฉดนิพพานไอ้สามคำนี้นะตัดทางคะวิมุตติก็ได้ทางควิมุตติกับวิคัมพนะวิมุตติเนี่ยมันยังเป็นโลกิยะอยู่มันเป็นความสงบชั่วคราวหรือถ้าเป็นสมุทเฉดนิพพานเนี่ยมันจะเป็นโลกุตระไอ้สามนิพพานเนี่ยถามว่าไอ้ตทังคะเนี่ยก็คือมันสงบไปชั่วคืนแต่วิคัมเนี่ยมันสงบด้วยสมาธิมันเป็นกำลังสมาธิแต่มันเป็นนางโลกิยะอยู่แต่ว่าไอ้สามอย่างมันเป็นนิพพานด้วยกันทั้งนั้นนะเพราะอะไรวะมันมีรสแบบเดียวกันคือรสชาติมันเย็นมันเหมือนกันหมดขณะที่มันเป็นนิพพานแบบเนี้ยมันเหมือนกันหมดเมื่อเราไม่มีกิเลสมันก็เย็นมันเย็นอย่างเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นตทังคะหรือวิคัมพนะหรือสมุทเฉดมันไม่มีกิเลสเหมือนกันในขณะนั้นคือให้เข้าใจแบบนี้อย่าไปตีความให้มันเยอะอีก84,000มันธรรมขันธ์หัวข้อมันเยอะเกินไปสรุปมันเป็นสองเรื่องเรื่องวัฏฏะสงสารกับเรื่องนิพพานถ้าสรุปเอาให้ได้นะเรื่องไหนพูดถึงกิเลสหรือความทุกข์เรื่องนั้นมันก็เป็นวัฏฏะสงสารเรื่องไหนมันพูดเรื่องการดับทุกข์ดับกิเลสมันก็เป็นฝ่ายนิพพานสองเรื่องนี้เท่านั้นจริงๆเนี่ยใน84,000พระธรรมขันธ์มันสรุปมาได้เป็นสองเรื่องนี้เท่านั้นเราก็มาเรียนโดยตรงจากจิตใจก็คือเราเรียนทั้งหมด84,000พระธรรมขันธ์ไอ้สองเรื่องเนี่ยมันสรุปออกมาได้แค่เนี้ยเรื่องวัฏฏะสงสารกับเรื่องนิพพานหรือจะพูดคำที่มันง่ายๆเป็นคำเดียวเรื่องว่างกับเรื่องวุ่นอันนี้ท่านคงเข้าใจคำว่าวุ่นเนี่ยมันก็หมายถึงการปรุงแต่งตามกิเลสถ้าตรงไหนมันไม่มีมันไม่ปรุงแต่งมันก็ว่าง
เมื่อเราอยู่กับจิตนิ่งจิตเฉยนะนั่นคือว่างจิตมันเฉยจิตมันว่างเลยนะหรือเรื่องวุ่นมันก็คือสังขารเรื่องว่างก็คือเรื่องวิสังขารไม่ปรุงแต่งเรื่องวุ่นก็คือวัฏฏะสงสารนั่นแหละถ้าเราไปอยู่กับจิตนอกเราจะเห็นการปรุงแต่งคิดนู่นคิดนี่ฟุ้งวุ่นวายไปหมดเลยอันนั้นนะวัฏฏะสงสารเพราะมันมีการปรุงแต่งเออการปรุงแต่งมันมีอยู่3 ระยะนะระยะแรกคือเกิดกิเลสเกิดการฟุ้งคิดนู่นคิดนี่แล้วก็กระทำเกิดการกระทำแล้วก็ได้รับผลการกระทำอันเนี้ยมันเป็นความทุกข์เรียกว่าไตรไตรแปลว่า3ไตรวัฏฏะเช่นความอยากทำให้เกิดการกระทำกรรมขึ้นมาหรือว่าเป็นมโนกรรมมันเป็นความคิดก็เป็นกรรมเหมือนกันมโนกรรมคือคิดฟุ้งอันนี้ก็เรียกเป็นมโนกรรมมันก็เป็นกรรมแล้วก็มีผลกรรมคือทำให้เกิดความทุกข์โดยตรงหรือโดยอ้อมก็ได้เพราะว่าถ้ามันวุ่นมันก็ต้องถือทุกข์มันก็ต้องคือทุกข์ไม่ว่ามันจะกระทั่งหัวเราะร้องรำทำเพลงเนี่ยมันก็เรียกว่าวุ่นนะมันก็ต้องเป็นทุกข์เหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะมันอยู่นิ่งไม่ได้มันแซงมันปรุงมันแซงมันทำไปหมดมันไม่ได้ของจริงไม่ว่าเราจะหัวเราะหรือจะร้องรำทำเพลงร้องเพลงด้วยมันก็เป็นวุ่นมันเกิดการปรุงขึ้นมาส่วนเรื่องว่างคือเรื่องนิพพานเนี่ยมันไม่ปรุงไม่แต่งไม่มีการนึกถึงอะไรเนี่ยไม่มีการนึกถึงนะเรื่องว่างเนี่ยเราอย่าไปเรื่องคำพูดมากๆที่มันอะไรไปศึกษาเล่าเรียนมากๆเนี่ยจะเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่นึกถึงไปนึกถึงมันมากเนี่ยมันไม่ใช่นิพพานคือถ้าเราไปยึดคำพูดยึดตัวหนังสือหรือยึดบัญญัติต่างๆมันผิดหลักธรรมชาติไปหมดไม่ได้ยึดตัวธรรมชาติเป็นหลักไม่ใช่ให้ตั้งต้นแบบธรรมดาสามัญคือยึดเอาธรรมชาติเป็นหลักเราเห็นจิตที่มันนิ่งมันเฉยมันนิ่งมันเฉยอันนั้นเป็นจิตที่มันว่างแต่ถ้าจิตตัวนอกมันไงมันจิตวุ่นนะมันคิดนู่นคิดนี่คิดจิตวุ่นตัวนอกมันมีอยู่สงบก็ได้นะบางทีมันก็สงบด้วยการสร้างขึ้นมาก็ได้การทำสมาธิเนี่ยให้เรานึกถึงสมัยพุทธกาลที่คนไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแหละและสนทนาพระเจ้าสักครู่เดียวแหละบางทีก็ไม่ถึงครู่เดียก็บรรลุอรหันต์ตรงนั้นเห็นไหมสมัยนั้นก็อย่าไปคิดว่านั่นมันสมัยพุทธกาลเนี่ยเราไม่สามารถเป็นอย่างนั้นด้วยอย่าไปคิดแบบนั้นทั้งนั้นคนพวกนั้นเขาไม่มีไม่ได้เรียน84,000พระธรรมขันธ์นะเพราะแต่ก่อนพระพุทธเจ้าอยู่ยังไม่มีพระไตรปิฎกเขาไม่รู้ยังไม่มีคำว่าขันธ์ไม่มีอะไรอย่างนั้นนะเขารู้แต่เรื่องใจที่มันวุ่นใจที่มันว่างอย่างนี้แหละที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนก็คือเรื่องเนี้ยรู้จักแต่เรื่องวุ่นเรื่องว่างนี่แหละรู้จักรู้จักเรื่องวุ่นแล้วทำให้รู้จักมันว่างเนี่ยก็เท่านี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นพระอรหันต์กันมากมายเลยที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกนะเป็นตรงนั้นแหละพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเพียงครั้งเดียวทำให้คนเกิดดวงตาเห็นธรรมมากมายนับไม่ถ้วนเลยดวงตาเห็นธรรมคือเป็นพระโสดาบันนะมันก็เห็นเรื่องนี้แหละเรื่องจิตนี่แหละคือทำความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเด็ดขาดลงไป เรื่องวุ่นเป็นยังไงเรื่องว่างมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันมากกว่านั้นมันก็ถ้ามันมากกว่านั้นมันก็ทำให้หายวุ่นจิตเป็นจิตว่างไปโดยไปไปด้วยก็คือเป็นพระอรหันต์เลยเรียกว่าเป็นแบบว่างอย่างเด็ดขาดไปเลยเนี่ยถ้าเป็นแบบเห็นเพียงแค่แนวเห็นเป็นแนวทางโดยประจักษ์แน่ใจแล้วไม่เปลี่ยนความคิดอีกต่อไปเนี่ยเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมก็เป็นพระโสดาบันเห็นความแน่นอนเห็นความแน่นอนเห็นแน่ใจเลยว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นพระโสดาบันนะหรือถ้าตามบัญญัติก็คือมันเป็นแบบนี้ก็คือเริ่มรู้เรื่องว่างเรื่องวุ่นโดยชัดเจนแน่นอนเหมือนพวกท่านเห็นจิตที่มันว่างจิตที่มันโล่งจิตที่มันเฉยนั่นแหละแล้วท่านก็จะแน่ใจว่านี่เนี่ยทางนี้ใช่แน่นอนนี่ไงถ้าท่านเห็นอย่างนี้แล้วทางนี้แน่นอนไม่ไปทางอื่นเลยไม่ลังเลสงสัยเลยเนี่ยเท่ากับว่าได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วนะท่านเห็นธรรมแล้วก็คือเป็นโสดาบันก็พ้นจากอบายไปแล้ว
เป็นหลักประกันแล้วฉะนั้นยังเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญก็คือเอาตัวธรรมชาติเป็นบทเรียนธรรมชาติยังไงก็ดูจิตเราไงเอาความรู้สึกในจิตใจมาเป็นบทเรียนนี่แหละเราไม่หลงทางนะครับเอาความรู้สึกมาเป็นบทเรียนอันนี้เป็นคำบรรยายของหลวงพ่อพุทธทาสคือท่านใช้แบบนี้แล้วเราไม่ต้องเชื่อก็ได้เราทำแบบเนี้ยเราทำดูเราลองทำดูว่ามันไม่หลงทางนะมันใช่ไหมเนี่ยเมื่อได้จิตใจเมื่อแบบว่าเมื่อใดที่จิตใจมันมีการปรุงแต่งเป็นตัวตนเป็นกูขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความวุ่นในขณะนั้นมันก็เป็นวัฏฏะสงสารมันก็ปรากฏขึ้นไงขณะใดไม่มีการปรุงแต่งมันก็ไม่มีกิเลสใช่ไหมไม่เป็นตัวตนไม่มีตัวกูของกูขณะนั้นมันก็เป็นนิพพานเมื่อเราเห็นจิตนิ่งจิตเฉยขณะนั้นมันไม่มีการปรุงแต่งเรียกว่ามันเป็นนิพพานมันปรากฏอยู่ตรงนั้นเราก็เรียกว่าเรามีชีวิตอยู่เรียกว่าชีวิตอันเนี้ยมันเป็นเดิมพันอยู่มันยังมีอยู่มันเป็นความว่างความว่างนี้มันเดิมพันมันปรากฏอยู่จนกว่าว่าความวุ่นมันจะมาอีกจนกว่าเราจะทำให้มันวุ่นมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมมันวุ่นต่อไปอย่างเงี้ยมันก็เราหรือเราจะทำความวุ่นที่มันไปไม่มาอีกแล้วเนี่ยนั่นแหละแล้วแต่เราจะทำแบบไหนกำจัดต้นเหตุความวุ่นเสียได้มันก็เป็นความว่างตลอดและความว่างเด็ดขาดเป็นความว่างสุดท้ายที่มีอยู่อย่างเดิมพันไว้ต่อรองกันพุทธวาสิตบอกว่าอะไรประภัสสราชนิทางพิกเวจิตตังจิตเป็นประภัสสรอคันตุอคันตุเกหิอุปกิเลเสหิอุปกิริถังเศร้าหมองแล้วเพราะอุปกิเลสที่เป็นอคันตุกะมานี้เป็นข้อความที่ชัดอยู่ว่ากิเลสนี้เป็นอาคันตุกะมาเป็นคราวเท่านั้นธรรมดาจิตเป็นประภัสสรคือใสกระจ่างนี้เรียกว่าความว่างมันเดิมพันเป็นชีวิตเป็นเดิมพันชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงได้นั้นคือนิพพานประเภทตทังคนิพพานก็คือนิพพานชั่วคราวฉะนั้นเขาบอกว่ากิเลสที่มันเป็นแค่อาคันตุกะคือเป็นแขกผู้มาเยือนเท่านั้นใช่ไหมฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ในสังสารวัฏชีวิตเราอยู่สังสารวัฏถาวรมันไม่ใช่สังสารวัฏมาไปชั่วคราวก็เนี่ยตามคำที่พุทธองค์ตรัสนี่ไงกิเลสเป็นอาคันตุกะมาเท่านั้นแสดงว่าเดิมทีแล้วชีวิตละของเราเนี่ยมันเป็นนิพพานอยู่แล้วจิตเป็นประภัสสรอยู่แล้วอันนี้คำกล่าวในพระไตรปิฎกคำกล่าวของพุทธพจน์เนี่ยมันก็หนีตรงนี้ไม่ได้จิตประภัสสรมันเป็นนิพพานนะจิตประภัสสรเดิมทีเป็นนิพพานเป็นตทังคนิพพานคือนิพพานชั่วคราวมันเป็นนิพพานพื้นฐานอยู่แล้วศึกษาไปปฏิบัติไปความวุ่นมันก็น้อยเข้าเราปฏิบัติอยู่เรื่อยๆความวุ่นมันน้อยความว่างมันจะมากขึ้นถ้าเราทำอยู่ประจำนะคือเราไม่ทิ้งระยะนะมันมีระยะเราทำอยู่เรื่อยๆระยะที่ว่างมันจะยืดออกไปไอ้วุ่นมันก็จะน้อยลงเพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยวัฏฏะสงสารมันก็จะหดเข้าไปนิพพานมันจะยืดออกปฏิบัติไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดหยุดวุ่นได้เลยดับกิเลสดับต้นเหตุของวัฏฏะได้ไม่เกิดกิเลสอีกต่อไปเนี่ยไอ้วุ่นมันก็ไม่มีความว่างก็อยู่เป็นอนันตการก็เป็นนิพพานจริงที่สมบูรณ์ขึ้นมาอย่างถาวรเท่านั้นเองเนี่ยถึงบอกว่าให้ฝึกดูจิตที่มันเฉยจิตที่มันเป็นตัวในจิตที่เป็นตัวนอกมันมีอยู่แล้วแต่เราต้องจะทำยังไงกับมันนะอันนี้มันก็แบบมันก็เป็นบทเรียนตามธรรมชาติของเราก็ให้พิจารณาดูว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ไหมคนเรามันมีนิพพานและวัฏฏะสงสารมันสลับกันอยู่ตลอดวันตลอดคืนนั่นแหละไอ้จิตในกับจิตนอกเนี่ยมันอยู่มันตลอดเวลาแต่นิพพานนั้นมันเป็นชั่วขณะที่วัฏฏะสงสารไม่เกิดขณะที่เราอยู่กับจิตเฉยนั้นเป็นภาวะนิพพานนะวัฏฏะสงสารยังไม่เกิดนะถ้าเราอยู่กับตรงนั้นเราจะทำยังไงให้เราอยู่กับไอ้ตรงเฉยเนี่ยนานไอ้วุ่นมันก็มาแป๊บเดียวเนี่ยทำยังไงเนี่ยมันจึงจะแบบเรียกว่าเราเห็นตรงนั้นมันยังถ้าสมมติมันมาอยู่เรื่อยๆสลับกันเนี่ยมันยังเป็นนิพพานไม่สมบูรณ์เท่านั้นเองแต่มันมีรสชาติลักษณะเหมือนกันนิพพานที่สมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์มีรสชาติเหมือนกันนะเปรียบกับน้ำที่มันเหมือนน้ำที่มันไม่ถูกลมพัดมันก็เรียบไงมันไม่มีคลื่นต่อเมื่อมันมีลมพัดมามันก็จะมีคลื่นขึ้นมาอีก
เดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็มีคลื่นเงี้ยต่อเมื่อเราหยุดลมที่มันพัดมาได้มันก็เป็นความเงียบตลอดกาลจะเงียบชั่วคราวหรือเงียบตลอดกาลมันคือเงียบเหมือนกันนะถ้ามันเงียบนะจะชั่วคราวหรือตลอดมันเงียบเหมือนกันแล้วแต่เวลาอันหนึ่งเปลี่ยนแปลงได้อีกอันหนึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้ฉะนั้นจึงถือว่ามันเป็นนิพพานอย่างเดียวกันอันนี้ให้บอกเป็นเคล็ดลับว่าในขณะที่อยู่จิตนิ่งจิตเฉยไม่คิดอะไรนั่นแหละนิพพานที่มันสลับกับวัฏฏะสงสารกับนิพพานที่มันสิ้นสุดแห่งวัฏฏะสงสารมันเป็นนิพพานเดียวกันโดยลักษณะฉะนั้นสงสัยนิพพานเป็นยังไงวะก็ดูที่จิตนิ่งจิตเฉยแหละแม้ว่าจะเป็นชั่วคราวแต่ลักษณะถ้ามันเป็นถาวรมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นโดยความหมายในรสชาติของมันน่ะคือมันเป็นความสุขแบบเดียวกันมันไม่มากไปกว่านั้นความสุขมันไม่มีมากกว่านั้นมันเป็นอยู่แค่นั้นถ้ามากกว่านั้นไม่ใช่มากกว่านั้นไม่ได้คือมันเป็นความสุขที่มันไม่มีกิเลสรบกวนเป็นความสุขแบบนั้นมันก็สุขเท่านั้นเองมันมีความสุขมากกว่านั้นไม่ได้มันเป็นแค่นั้นแต่ความรบกวนเนี้ยถ้ายังเป็นปุถุชนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้นะเดี๋ยวก็มารบกวนอีกถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยไม่มาแล้วคืออยู่กับตรงนั้นเลยความสุขที่ได้จากกิเลสที่ได้จากกิเลสรบกวนเนี่ยมันไม่ใช่นะที่ได้จากกิเลสความสุขที่ได้จากการที่กิเลสไม่รบกวนเนี่ยมันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรือถาวรเหมือนกันแต่สำหรับพระอรหันต์ท่านไม่มีกิเลสมาแล้วก็เป็นตลอดไปเลยท่านรู้ที่มาว่ามันมีอะไรรบกวนท่านเข้าใจในเรื่องการปรุงแต่งมันก็ไม่สามารถที่จะมาทำให้ท่านจิตท่านกระเพื่อมได้แต่ถ้าเรายังไม่ถึงตรงนั้นยังไม่เห็นความจริงจนถึงที่สุดนะมันก็จะมารบกวนอยู่มันเป็นชั่วครั้งชั่วคราวแต่นิพพานมันมีของมันอยู่แล้วไงที่เทียบอย่างนี้ก็เพื่อให้สังเกตดูว่าเวลาที่เราสบายใจนั่นแหละเป็นเวลาที่เราเรียกว่านิพพานสบายใจแต่เราคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่านิพพานมันจะมาในลักษณะนี้นะคนส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อเมื่อก่อนแม่ชีก็ไม่เชื่อเพราะเราได้รับคำสอนแบบยังไงแบบวินิพพานเดี๋ยวไปพูดถึงเลยอีกนานหลายร้อยชาติหลายพันชาติหลายอสงไขยชาติเราคิดอย่างเงี้ยมันถึงจะได้มาอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไงไม่สนใจที่จะรู้จักนิพพานที่มันมีอยู่ประจำอยู่แล้วเพราะไม่เคยคิดว่านิพพานมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเพียงนิพพานที่มันเปลี่ยนแปลงได้แหละตามความแตกแต่งของวัฏฏะสงสารเท่านั้นเองถ้าเรายอมรับหลักอันนี้นะเราก็จะมาสนใจในเวลาที่จิตมันสบายไม่มีอะไรรบกวนที่แม่ชีสอนให้ดูจิตนิ่งจิตเฉยนั่นไงถ้าท่านอยู่ตรงนั้นตลอดนั่นแหละคือนิพพานถ้ายังไม่ถึงที่สุดถึงที่สุดแล้วมันก็เป็นแบบเดียวกันแหละถึงยังไม่ถึงที่สุดกับถึงที่สุดแล้วมันเป็นรสชาติแบบเดียวกันมันไม่มีอะไรรบกวนแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วมันก็เป็นได้นะเราก็ขยายมันให้มันมากออกไปให้อยู่กับจิตนิ่งจิตเฉยให้มันมากที่สุดพยายามแต่ถ้าเราไปนอนใจตายใจว่าโอ๊ยไม่มีหวังเรานิพพานชาตินี้ฉันไม่ได้หรอกมันก็ไม่มีจริงๆนะก็ไม่มีหวังแล้วมันก็ไม่มีเนี่ยนึกถึงแบบจะมีความสบายใจบ้างมันถึงเราจะมีความสบายใจบ้างแต่บางทีก็ไม่สนใจว่ามันเป็นนิพพานไงแล้วก็บอกนิพพานเป็นความฝันไม่อยู่ในวิสัยที่เราจะรับได้อันนี้เคยได้ยินครูบาอาจารย์บางท่านพูดสมัยเด็กๆนะแล้วก็สมัครใจที่จะแบบไปหาเรื่องที่ไม่ใช่นิพพานเพราะยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วไงไปหาเรื่องอีกทางกิเลสก็เลยหมดเรื่องนิพพานยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้วไม่มีความหวังไม่กล้าหวังป้าเปรียบเทียบบางทีก็ไม่กล้าพูดนะแต่ว่าเอามานะอันนี้ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบนะท่านเปรียบแบบว่าสุนัขนะบางทีมันมีนิพพานมากกว่าคนที่คิดอย่างนั้นนะเพราะมันไม่ได้รับการสั่งสอนผิดไงมันไม่รู้มันก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของมันนั่นแหละคือนี่หลวงพ่อท่านเอาตัวอย่างมาเปรียบเทียบว่านิพพานมันอยู่ในธรรมชาติคือเมื่อมันไม่เกิดความอยากอะไรขึ้นมามันก็นิพพานอยู่ตลอดเวลานะเพราะมันไม่ได้เรียนไอ้สุนัขไอ้หมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียนอะไรมาไม่รู้อะไรมากมันไม่รู้มากมันไม่ยากนาน
เหมือนมนุษย์นะเพราะมนุษย์มันสอนว่าอุ้ยอีกนานอีกกี่อสงไขยชาติก็ไม่รู้ถึงจะได้นิพพานมันก็เลยไม่มีนิพพานไงดังนั้นเมื่อใดที่กิเลสไม่ครอบงำเป็นนิพพานถ้ากิเลสครอบงำมันก็เป็นวัฏสงสารนั่นแหละบางทีการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรมันก็บางทีมันก็สอนเราได้นะเวลาเห็นมันนอนพักผ่อนเนี่ยจิตใจมันว่างไม่มีความทุกข์แล้วบางทีเราก็มันสอนกับตัวเราเองอ่ะมันก็ว่างนะเมื่อก่อนแม่ชีเคยทำงานไงเมื่อวันกลางคืนไม่ได้หลับได้นอนแล้วแม่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็มองดูทำไมมันสบายจังวะตัดเรียชาติพวกนี้กินเสร็จแล้วมันก็ไปนอนเราก็คิดนะเราก็เอามาคิดได้ไม่อิจฉาหมาไหมบอกว่าทำไมมันนอนมันต้องคิดอะไรหรอวะทำไมเราต้องมานั่งคิดเรื่องงานเรื่องเงินอยู่ตลอดตอนนั้นหาคำตอบไม่ได้ก็แค่ถามตัวเองเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันฝันไปเรื่อยอ่ะมันไม่มีสิ้นสุดหรอกใช่ไหมหมามันไม่ฝันมันกินเสร็จมันก็นอนแล้วมันมนุษย์ฝันไปเรื่อยไม่มีสิ้นสุดมันก็ว่างน้อยมนุษย์คิดได้มากเรื่องว่างมันก็จึงน้อยแล้วก็มีได้ยากด้วยฉะนั้นก็ควรที่จะคิดในมุมกลับถือว่าหมามันไม่มีสติปัญญามากนะมันยังมีเวลาว่างเลยแต่คนเราเนี่ยมันควรจะใช้ความว่างให้ได้ดีกว่าหมานะเพราะมนุษย์ทุกคนมันมีปัญญามากอยู่แล้วมันก็คิดในมุมกลับนะเราจะได้สนใจในเรื่องว่างมากขึ้นพูดให้ฟังง่ายๆแล้วสั้นที่สุดก็คือว่าพอกิเลสเรื่องไอ้ตัวกูมันเกิดขึ้นมามันก็เป็นวัฏสงสารพอกิเลสเรื่องไอ้ตัวกูมันดับไปมันก็เป็นนิพพานนั่นแหละเรามาคิดดูเราไม่ก็เคยเลี้ยงอ่ะตอนนี้อยู่แล้วไม่ได้เลี้ยงเพราะกลัวเรื่องภาระไม่ได้เลี้ยงหมาไว้เขาบอกว่าให้เลี้ยงสักตัวหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนมันอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็กำลังคิดอยู่ว่ามันจะเพิ่มภาระไหมอะไรเงี้ยให้เราลองพิจารณาว่าในวันแต่ละวันใน24 ชั่วโมงเนี่ยเรามีวัฏสงสารกี่ชั่วโมงมีนิพพานกี่ชั่วโมงกี่นาทีลองคิดดูวันหนึ่งเนี่ยเราต้องดูนะถ้าเราจะปฏิบัติอ่ะมันต้องมีรายละเอียดขนาดนี้นะเวลาที่นอนหลับสนิทไม่ฝันอะไรเนี่ยมันเป็นนิพพานมีไหมที่เราไม่ฝันอะไรเมื่อตื่นอยู่ความคิดมันไม่ได้เป็นไอ้ทางด้านตัวตนตัวกูอะไรเนี่ยมันจะรู้สึกสบายใจไงเฉยๆอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นอยู่ในฝ่ายนิพพานตื่นมาแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ได้คิดอะไรเงี้ยนั่นแหละแต่เราไม่ได้มามาฉุกคิดไงแล้วก็ปล่อยมันไปส่วนวัฏฏะของสารเนี่ยมันจะมีเฉพาะเมื่อมันฟุ้งมีราคะโทสะโมหะมันมีฟุ้งคิดเรื่องงานนะอันนี้เป็นวัฏฏะแล้วคำนวณดูว่าอันไหนมันมากกว่ากันในวันหนึ่งเวลาที่ว่างมากหรือวุ่นมากแหละดังคำพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตนี้ประพัดสอนวุ่นวายหรือเศร้าหมองเฉพาะแต่เมื่อมีกิเลสมาเป็นอาคันตุกะเป็นแขกมาเยี่ยมเยียนเท่านั้นเติมจิตมันเศร้ามันเป็นประพัดสอนอยู่แล้วมันจะวุ่นวายเฉพาะมันมีอาคันตุกะที่เรียกว่ากิเลสเข้ามาถ้าไม่มีอาคันตุกะจิตมันก็เป็นประพัดสอนเลยไปโดยธรรมชาติมันนะจิตเรานิ่งจิตเราเฉยนะมันก็เป็นประพัดสอนเลยไปถ้าเราไปสนใจอาคันตุกะที่มาเยือนอยู่เรื่อยๆเนี่ยมาเยือนบ่อยๆเนี่ยมันมีแขกมาเยือนอยู่เรื่อยๆมันก็วุ่นมันก็เป็นวัฏฏะสงสารนั่นแหละคำว่าประพัดสอนเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นนิพพานเด็ดขาดนะไม่ได้เป็นนิพพานถาวรนะแต่มันเป็นนิพพานที่เดิมพันมันเป็นต้นทุนเราไงไอ้จิตประพัดสอนตัวเนี้ยมันเป็นต้นทุนของเราอยู่แล้วเขาเรียกว่าเป็นเดิมพันอยู่แล้วเราจะขยายให้มันเป็นประพัดสอนออกไปจนเป็นประพัดสอนตลอดเวลาที่มีคำเรียกในทางธรรมว่าอุปธรรมโมอกุปธรรมโมอุปธรรมโมอกุปธรรมโมอุปธรรมโมก็คือว่ามันกลับมาวุ่นได้อีกไอจิตประพัดสอนเนี่ยมันรับแขกอีกไงแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนเป็นอกุปธรรมโมคือมันไม่กลับมาวุ่นเองมันก็เป็นประพัดสอนตลอดไปไม่เอาแล้วไม่อยากรับแขกแล้วไม่เอาแขกเชิญแล้วพวกกิเลสเนี่ยมันจะสำเร็จได้เพราะจากการปฏิบัตินะท่านรู้แค่นี้แหละรู้ในทางทฤษฎีนะแต่ต้องเกิดจากการปฏิบัติถ้าจะสำเร็จได้ว่าให้จิตประพัดสอนที่เรามีต้นทุนเดิมอยู่แล้วนะให้มันขยายออกไปเพิ่มต้นทุนเข้าไปขยายออกไปเมื่อพูดถึงการปฏิบัติมันก็ไม่มีอะไรนอกจากเฝ้าระวังก็คือไอ้สิ่งที่เราเรียกว่ามีสตินั่นแหละนี่คือการปฏิบัติทั้งหมด
ในพุทธศาสนาสติก็คือศีลสมาธิปัญญาเพราะว่าไม่เผลอสติไอตัวกูตัวตนมันเกิดไม่ได้ อืม มันจะเกิดก็ต่อเมื่อเผลอสติฟุ้งขึ้นมาแล้วเผลอแล้วฉะนั้นอย่าให้มันเผลอสติอย่างเดียว อืมมันจะเป็นไปได้เหรอมันเกิดจากการปฏิบัติ มีกิเลสกิเลสมันเกิดมาไม่ได้ ถ้ามันมีสติ มันไม่เผลอนะกิเลสมันมาไม่ได้ เราไม่เผลอสติตลอดเลยอะตลอดชีวิตเลยนะกิเลสมันก็เกิดไม่ได้ตลอดชีวิตเช่นกันแค่นี้ก็พอแล้วจริงๆไม่มีอะไรมากกว่านี้นะจากการปฏิบัติอะมันง่ายขนาดนั้นเหรอเออเขาเปิดคอร์สกันวุ่นวายไปหมดก็จริงๆอ่ะมันไม่รู้เคล็ดลับกันขนาดนี้ไงแม่ชีก็เคยเปิดคอร์สเรียนตามคอร์สวุ่นวายไปหมดแล้วสรุปแล้วมันเป็นตรงนี้อ่ะที่บอกว่า84,000มัธรรมขันธ์ก็คือเรื่องวัฏฏะสงสารกับนิพพานแค่นั้นเองมันสรุปมาแล้วแม่ชีก็เอาสรุปมาเนี่ยมามามาเขาเรียกว่ามาถ่ายทอดให้ท่านฟังอืมเราอย่าไปอยากเป็นพระอรหันต์มากบางคนอยากมากมีแต่คนมาพูดเอาแต่สติไม่ขาดตอนก็พอแล้วสติไม่ขาดสายเหมือนเรากำหนดคณิกะสมาธิที่ผ่านจากการปฏิบัตินั่นแหละเออเอาสติไม่ขาดตอนตลอดชีวิตก็พอแล้วเออเราไม่เป็นผู้ทำลายสติของเราเสียเองนะศึกษาให้รู้ข้อปฏิบัติเช่นอย่างเช่นว่ามรรคมีองค์8เรียกว่ามีความเป็นอยู่ชอบเป็นอยู่ที่ถูกต้องอ่ะดังคำรู้เจ้าตรัสว่าภิกษุเหล่านี้จักเป็นอยู่โดยชอบไซโลกจักไม่ว่างเว้นจากพระอรหันต์มีความเป็นอยู่ชอบคือปฏิบัติตามมรรคมีองค์8เป็นพุทธภาษิตเมื่อพระองค์จะปรินิพพานอยู่แล้วพระองค์ก็ยังสั่งเสียเรื่องนี้อยู่เลยให้มีอยู่ความเป็นอยู่ชอบด้วยมรรคมีองค์8ว่าโลกนี้ก็จะไม่ว่างเว้นพระอรหันต์อันนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้าตัดก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานเป็นอยู่ชอบแล้วไซคือไม่ปราศจากสติกิเลสก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิดคือพูดง่ายๆว่ามันมีสติอยู่ตลอดไอ้กิเลสมันก็จะไม่มีอาหารกินถ้าเราไม่มีสติเปิดโอกาสให้กิเลสมันมีอาหารเรามีสติตลอดมันไม่มีอาหารมันก็ผอมไปผอมไปความเผลอสติมันเป็นอาหารของกิเลสฉะนั้นให้มีสติเพื่อล้อมกิเลสไว้ไม่ให้มันได้อาหารมันก็ต้องแห้งตายไปวันหนึ่งแหละในที่สุดมันก็ได้แห้งตายไปนี่แหละมันก็เรียกว่าจริงๆแล้วเรื่องมันไม่ได้มากอะไรนะแต่มันทำยากเหมือนกันนะเออมันไม่ได้เรื่องมากที่มันทำยากเพราะเราไปทำให้มันเรื่องมากแหละนึกว่ามันเรียนกันเยอะเออเรียนจนจำไม่ไหวอ่ะแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่ได้บอกเรียนไม่ดีนะเรียนก็ดีแต่ว่ามันก็ต้องเรียนให้ถูกเรื่องถูกราวที่เราจะให้พ้นทุกข์ไปด้วยฉะนั้นก็ระวังเรื่องว่างกับวุ่นนี่แหละระวังให้ว่างอยู่เรื่อยๆไปอย่าให้มันวุ่นมันเข้ามาพูดง่ายๆนะถ้ามันวุ่นได้สักคำมันก็เราก็ต้องให้รู้สึกละอายแล้วก็กลัวอืมเหมือนเราไปเผลอสติเข้าเงี้ยเผลอตัวกูเกิดขึ้นมาแหละไม่ว่าจะเป็นโลภโกรธหลงหรือราคะโทสะโมหะอันใดหนึ่งก็ตามเนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องน่าละอายถ้าเราละอายแล้วมันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้มันมีเผลอมันมีนะครับพอมันเผลอปุ๊บก็รู้สึกละอายไหมต้องให้รู้สึกละอายว่าโอ้โหปฏิบัติมาขนาดนี้ดูจิตมาขนาดนี้ยังมีตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันจิตมันจะสอนจิตเองอะจิตมันจะเห็นจิตเองไม่มีใครมาสอนเราเลยจิตมันสอนแต่นี้ว่ามันมีปัญหาว่าจะทำให้มันวุ่นนะให้มันว่างอยู่ตลอดเวลายังไงดีมีปัญหาตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องทำงานทำกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วใช่ไหมอย่างเช่นทำการบริหารร่างกายทำอะไรต่างๆเราก็รักษาจิตว่างไว้ได้จะรักษาว่างไว้ได้อย่างไรสำหรับเรื่องนี้แล้วมันไม่เกี่ยวกับการทำงานนะไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องที่จะมีสติอยู่ตลอดไม่เกี่ยวเลยจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีสติอยู่แล้วอืมมันสติมันเป็นสิ่งที่ต้องมีทุกเมื่ออยู่แล้วอืมสติสัพพัทธะปัตถิยาสติเป็นสิ่งที่ต้องปรารถนาคือต้องมีไว้ทุกเมื่อในทุกเวลาถ้ามีสติแล้วมันก็เผลอไม่ได้ไม่ต้องไปพูดเรื่องการทำงานทำอะไรแหละมันเป็นเรื่องของจิตใจที่ต้องมีสติอยู่แล้วมันนึกขึ้นมาได้ตลอดเวลานั่นแหละไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหรือการทำงานมันก็ต้องมีสติที่จะต้องทำแต่ถ้าสติส่วนใหญ่
สติส่วนใหญ่คือสติไม่เผลอให้เกิดเป็นความรู้สึกที่เป็นกิเลสเป็นตัวกูของกูในลักษณะที่เป็นราคะโทสะโมหะเรียกว่าราคะโทสะโมหะเนี่ยมันเป็นวัฏฏะสงสารใช่ไหมความไม่มีความไม่ปรากฏความสิ้นสุดแห่งราคะโทสะเป็นนิพพานถ้าไปมีไปปรากฏชั่วคราวก็เป็นนิพพานชั่วคราวถ้าไม่มีไม่ปรากฏชั่วคราวก็เป็นนิพพานชั่วคราวแต่ถ้าไม่มีเด็ดขาดก็เป็นนิพพานถาวรก็เอานิพพานชั่วคราวไว้เป็นเดิมพันเหมือนกันแล้วเราก็ขยายออกไปยืดออกไปเมื่อเข้าใจแล้วก็เหลือแต่จิตว่างกับจิตวุ่นนั่นแหละเอานิพพานเป็นเดิมพันนิพพานชั่วคราวเนี่ยที่เราอยู่กับจิตเฉยเนี่ยนั่นแหะมันเป็นนิพพานชั่วคราวถ้ายังไม่ถึงแก่นของมันแก่นแท้งมันแล้วมันก็เป็นนิพพานเอาไว้เป็นเดิมพันนั่นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เราก็รักษาจิตว่างให้ยืดออกไปยืดไปเรื่อยๆดูเฉยดูจิตนิ่งจิตเฉยดูมันไปเรื่อยๆแอบเรียกว่าแวบมันก็มาดูมันแวบมันเช็คอยู่เรื่อยๆจิตวุ่นมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามานะไม่สนใจมันไม่ให้ค่ามันก็ไม่โอกาสที่จะเข้ามาก็ไม่มีก็ว่าถ้าอย่างธรรมดาก็คือเรารักษาใจที่มันสบายเอารักษาเอาไว้เวลาที่ไม่สบายใจเนี่ยอันนี้เรียกว่าวุ่นมันเป็นวัฏฏะสงสารเวลาสบายใจมันก็เป็นนิพพานไม่มีวัฏฏะสงสารที่สบายใจอย่างนั้นก็คือว่าแบบนั้นน่ะก็คือมันมีพุทธธรรมประสงค์อยู่แล้วแหละรักษาสบายใจไว้ให้มันก็ได้นิพพานมันก็มีเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในตัวคำว่าสบายใจมันเป็นเรื่องสบายใจจริงๆนะคือมันเย็นไม่ใช่สบายใจเรื่องกินกามเกียรตินะคนละอย่างกันอย่าเอาไปตีความตรงนั้นไม่ได้เรื่องกามอารมณ์เรื่องกามอารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่สบายใจนะมันเป็นเรื่องทุกข์เรื่องร้อนเรื่องแผดเรื่องเผาไม่ใช่เรื่องหยุดเรื่องสงบคนละอย่างกันสบายใจในที่นี้คือมันเย็นเราต้องรู้จักสังเกตว่าสบายใจโดยแท้จริงนั้นมันคืออะไรไม่ใช่มานั่งหัวเราะเนี่ยไม่ใช่เวลาที่สบายใจมันต้องอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางของมันแล้วมันก็จะสงบเยือกเย็นฉะนั้นเราต้องเรียนธรรมะพวกนี้จากธรรมชาติจากชีวิตจิตใจของเราโดยตรงไม่ได้เรียนจากหนังสือหรือตำราอะไรการดูจิตนิ่งจิตเฉยดูจากตำราก็ไม่รู้เรื่องต้องใช้จิตใจของตัวเองนี่แหละใช่ไหมสุดท้ายมันก็มาอยู่กับธรรมชาติฉะนั้นเราไปเรียนจากตัวธรรมชาติชีวิตจิตใจโดยตรงดีกว่าดีกว่าที่ครูอาจารย์สอนในจิตใจเราเดี๋ยวว่างเดี๋ยววุ่นนั่นแหละมันสอนดีกว่าดูตรงเนี้ยครูอาจารย์แม้แต่พระพุทธเจ้าโดยซ้ำไปดังคำที่พระเจ้าตรัสว่าตถาคตพูดอย่าเพิ่งเชื่อต้องไปเรียนกับมันโลภะโทสะโมหะหรือจากการที่ไม่มีโลภะโทสะโมหะแล้วจึงเชื่อมันเป็นอย่างนี้คือธรรมชาติมันสอนเองมันเป็นอย่างนี้นะพระเจ้ายังพูดแล้วตถาคตพูดก็ยังไม่ต้องเชื่อพระเจ้าทรงสอนว่าอย่าเชื่อยังไม่ต้องเชื่อให้รอไปจนกว่าจะเห็นจริงด้วยตัวเองรู้จริงด้วยตัวเองคือธรรมชาติสอนคือความสุขและก็ความทุกข์ในใจของเรานี่แหละมันจะสอนเพราะว่าพระเจ้าสอนมันก็เหมือนกับเป็นนกแก้วนกขุนทองเหมือนกันนะมันเป็นเพียงเสียงที่ได้ยินเท่านั้นหรือไม่ที่แม่ชีพูดก็เป็นเสียงที่ได้ยินถ้าเราเชื่อแล้วไม่เข้าใจมันก็เท่าเดิมไปเชื่อแต่เรายังไม่เข้าใจจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันต้องโดนจริงๆต้องโดนเข้าจริงๆทุกข์มันเป็นอย่างนี้นะไม่มีทุกข์มันจะเป็นยังไงให้ธรรมชาติมันสอนเพราะมันสอนให้เราคิดได้จริงๆสอนแทบตายก็เจอมาหลายคนละเขาไม่เชื่อหรอกเขาไปเจอความทุกข์เองแหละบางคนเจอความทุกข์ก็ถึงเข้ามาหาแม่ชีนะแม่ชีเจอเยอะนะตอนก็ยังไม่ทุกข์เขาไม่มาแต่ก็เจอความทุกข์เขามาถามก็ถือว่าเขายังคิดได้นะยังคิดได้เขาถือว่าเขามาถูกทางเขาคิดได้แล้วตอนที่มันไม่ทุกข์มันก็ชีวิตมันก็มีความเหลิงจิตใจมันยังเหลิงยังเหิมเกริมอยู่ก็คิดไม่ได้งั้นเราก็ต้องพยายามชิมรสของมันไว้ลดความวุ่นกับลดความว่างมันเป็นยังไงอย่าให้มันผ่านไปโดยไม่สังเกตนะให้สนใจโดยละเอียดด้วยมันจะได้มันจะไม่ได้ชิมรสชาติของความวุ่นมันก็เพ้อไปวันหนึ่งเราต้องชิมมันด้วยนะรู้จักความทุกข์มันไปด้วยวันหนึ่งเนี่ยมันต้องรู้อะไรมั่ง
เรียนมาก็มากแล้วก็ยังไม่รู้อะไรอีกนั่นแหละจะรู้ก็รู้แบบท่องจำไม่ได้รู้สึกอะไรเนี่ยอ่านหนังสือมากก็รู้แบบท่องจำพยายามสังเกตไอ้ความที่จิตใจมันมีร้อนมีเย็นสองคำนี้แหละแล้วเปรียบเทียบดูเดี๋ยวก็เกลียดเดี๋ยวก็รักเนี่ยแล้วก็เกิดความเคยชินมากขึ้นมากขึ้นไม่ใช่พูดกันแต่ปากบอกว่ามีเยอะแยะบอกว่าหนูไม่อยากเกิดอีกแล้วเคยได้ยินเอามาพูดไม่อยากเกิดอีกแล้วเอาแล้วทำไมไม่ปฏิบัติล่ะเขาก็ไม่ปฏิบัติหนูอยากจะดับความทุกข์พยายามจะดับความทุกข์หนูจะทำนิพพานให้แจ้งเลยพูดอยู่ปฏิญาณอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำอย่างที่ตั้งใจมีแต่จะแสไปหาเรื่องทุกข์มากขึ้นไม่อยากเกิดอีกแล้วแต่ก็แสไปหาความทุกข์เขาเรียกว่าโกหกตัวเองไม่ชีเคยว่าต่อหน้าเขานะไม่รู้โกรธเปล่าโกหกคือโกหกคนอื่นไม่เป็นไรหรอกโกหกตัวเองเนี่ยมันจะหนีตัวเองได้เหรอก็ต้องมาดูกันใหม่ว่าเราว่าอะไรมันเป็นความร้อนอะไรเป็นความเย็นก็วัฏฏะสงสารมันเป็นความร้อนนิพพานมันก็เป็นความเย็นนั่นแหละก็ดูให้ดีดูให้ละเอียดให้เข้าใจด้วยชีวิตหนูลำบากมากเลยหนูไม่อยากเกิดอีกแล้วแต่ไม่ปฏิบัติเลยแล้วก็แสไปหาเรื่องความทุกข์ตลอดเรื่องโลภตลอดอะไรตรงไหนอะไรที่มันจะได้มากและอะไรบางทีมันเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวเขาก็ทำและบอกชีวิตไม่อยากเกิดอีกแล้ว เนี่ยอธิษฐานว่าจะไม่เกิดอีกแล้วไปอธิษฐานกับพระว่าไม่เกิดอีกแล้ว แต่ไม่เคยปฏิบัติอธิษฐานไงมันก็ไม่ได้จะไม่เกิดอีกแล้วมันต้องเกิดจากการปฏิบัติเท่านั้นพระท่านไม่ได้ช่วยให้เราไม่ได้เกิด เราต้องช่วยตัวเองเนี่ยให้ดูว่าอะไรมันเป็นร้อนเป็นเย็นร้อนเพราะราคะโทสะโมหะก็เป็นวัฏฏะสงสาร เมื่อมันเย็นมันก็ว่าง ก็ปราศจากราคะโทสะโมหะแม้จะชั่วขณะหนึ่งมันก็เย็น มันก็เป็นนิพพานได้ จะเป็นชั่วคราวหรือถาวรมันก็เย็นเท่ากัน เย็นเหมือนกัน เพียงแต่อีกอันหนึ่งมันชั่วคราวแล้วมันกลับมาร้อนได้อีกนะไอ้ที่ชั่วคราวเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันเป็นถาวรมันก็ไม่กลับมาร้อนอีกถามว่ามันก็ไม่ได้ยากมากมายนะถ้าพวกเราเคยทำกรรมฐานมาบ้างแล้ว คิดว่ามันได้ยากมากหรอกพยายามสังเกตดูในเวลาที่เราสบายใจเนี่ยให้ดูจิตนิ่งจิตเฉยของเราเนี่ยแหละมันจะโผล่ออกมา เพราะมันไม่มีกิเลสรบกวนเราจะเห็นง่ายเวลาไหนว่างมันก็จะเกลียดกิเลสเกลียดความทุกข์ใช่ไหมมากขึ้นมากขึ้น มันก็จะไปในทางที่ทำให้เรามีสติมากขึ้นนั่นแหละแต่คนเราเดี๋ยวนี้มันก็แบบมันตรงข้ามอย่างที่เล่าให้ฟังก็อยากจะดีอยากจะเด่นไปนิยมดีเด่นยกหูชูหางอะไรเงี้ยมันก็เยอะเรื่องเกี่ยวกับกิเลสทั้งนั้นแหละแต่มันไปอวดเรื่องดีเรื่องเด่นเรื่องกิเลสแต่ก็ไม่ได้มาอวดเรื่องความเย็นอะไรกันเลยเช่นปฏิบัติธรรมเนี่ยทำให้เป็นตัวอย่างอะไรใครเนี่ยก็ไม่มีไม่ค่อยมีใครสนใจก็เป็นอย่างนี้แหละความร้อนมันวุ่นความเย็นมันว่างแล้วเอาความร้อนมันเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนด้วยไอ้เรื่องร้อนๆเนี่ยเรื่องวุ่นๆเนี่ยลงทุนซื้อหาแต่ความเย็นเนี่ยไม่ต้องซื้อหาไม่ต้องลงทุนอะไรเลยให้สังเกตดูดีๆพระเจ้าตรัสว่านิพพานเป็นของให้เปล่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยด้วยส่วนความร้อนต้องลงทุนหาเหยื่อให้ราคะโทสะจริงไหมลองท่านลองดูเกิดราคะเกิดขึ้นมามันก็ต้องลงทุนอยากได้โลภะก็อยากได้เนี่ยต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อบำรุงมันจึงจะได้ความร้อนเหล่านี้มาโทสะก็เกิดความโกรธก็ต้องลงทุนคือต้องมีความเสียตัวเองก็ร้อนผู้อื่นก็เดือดร้อนแถมถูกตอบแทนด้วยความเกลียดด้วยเนี่ยมีโทสะขึ้นมาเนี่ยการที่เราได้ราคะโทสะมามันต้องลงทุนซื้อหานะเนี่ยยิ่งโมหะยิ่งความโง่เลยยิ่งต้องลงทุนใหญ่เลยเพราะมันทำอะไรผิดมากๆเลยประสบการณ์ชีวิตมันสอนมาเนี่ยไม่ชีกล้าพูดเพราะแม่ชีก็มีความโง่มาก่อนแล้วเรื่องวัฏสงสารหรือความทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนซื้อหามาอย่างยากลำบากแสนเข็ญที่สุดเลยจริงไหมลองคิดดูว่าวัฏสงสารในเรื่องความทุกข์เนี่ยเรื่องจะเป็นโลภะโทสะอะไรเงี้ยส่วนความว่างนั้นไม่ต้องลงทุนอะไรให้อยู่นิ่งๆเขาไว้พระเจ้าตรัสว่ารัทธามุทานิพุติพุนชมานา
ได้นิพพานมาบริโภคอยู่ฟรีเปล่าๆไม่ต้องเสียสตังค์อยู่ให้ดีโลกไม่ว่างจากพระอรหันต์อยู่ให้ดีๆอยู่ให้นิ่งไม่ต้องลงทุนอะไรเลยจะได้นิพพานจะได้ความเย็นมาไม่ต้องลงทุนให้จำไว้ว่าความร้อนต้องซื้อหามาความเย็นนี้ได้เปล่าความร้อนขึ้นมาเนี่ยเราต้องซื้อหามันเป็นเรื่องกิเลสต้องหามาบำรุงนู่นบำรุงนี่แต่ความเย็นนี้เป็นเรื่องได้เปล่าเราก็อย่าไปอุตส่าห์ลงทุนลำบากยากเข็ญเพื่อสนองความประสงค์ของราคะโทสะบอกเลยจะไปลงทุนมันแต่ความเย็นเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนเลยนะแต่คนมันไม่ค่อยชอบแล้วก็คนมันยากที่คนจะรู้จักด้วยฉะนั้นก็ต้องพยายามกันสักหน่อยเพื่อให้รู้จักความเย็นและความร้อนแล้วก็เลือกเอาทางฝ่ายเย็นนั่นแหละขอให้พยายามกันเรียกว่าเราลองพยายามเราดูจิตเราไปวันหนึ่งมันมีร้อนมีเย็นนะเนี่ยไปดูมันมีจิตจิตว่างกับจิตวุ่นเนี่ยของเรามันมีอยู่แล้วเราปฏิบัติน่ะมีตัวกูมันก็ร้อนหมดตัวกูมันก็เย็นเนี่ยมีตัวกูก็คิดนู่นคิดนี่วุ่นวายเจอไอ้จิตวุ่นนั่นแหละพอมันไม่วุ่นแล้วมันก็เย็นมันก็หมดตัวกูไปเขาเรียกว่ามันตัวเย็นเนี่ยหมดตัวกูไปจิตมันเย็นจิตไม่คิดอะไรแม้บางทีมันจะเหนื่อยกายนะแต่มันสบายใจเหมือนเราทำงานทำตรวจกันแล้วกันไม่ได้คิดอะไรแต่มันสบายใจแต่มันก็เหนื่อยกายนะสำหรับใจที่มันไม่มีตัวตนไม่มีตัวกูของกูจิตที่มีตัวกูของกูเนี่ยอุปมาเหมือนอันนี้คำนี้ก็เป็นคำที่แรงกันอย่างของหลวงพ่อชาที่ท่านเคยเรียกว่าทำปาฏิโมกข์นะแล้วมีทำปาฏิโมกข์ได้ท่านแบบเป็นพระธรรมเทศนาให้กับพระที่วัดหนองป่าพงนะเรื่องที่เคยเล่าให้ฟังได้มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งชื่อพระอาจารย์ชื่ออะไรนะพระอาจารย์สุปันโนหรืออะไรเนี่ยสิริปันโนแม่ท่านเป็นคนไทยแต่ท่านพ่อท่านเป็นชาวมาเลเซียนะเนี่ยเขาบอกเปรียบที่หลวงพ่อชาบอกเปรียบเหมือนไอ้สุนัขขี้เลื้อนเนี่ยบอกว่ามันก็วิ่งวุ่นไปมันไม่มีความผาสุกวิ่งวุ่นอยู่นั่นมีปัญหาที่ไม่รู้จักอิ่มจะกินจะอยู่จะนอนให้วิเศษยังไงมันก็ไม่อิ่มไม่เย็นแต่พอท่านแบบเข้าใจในตรงนี้ไม่มีกิเลสแล้วมันก็เย็นลงได้สงบสบายใจความเย็นจะอยู่ตรงไหนก็ได้อยู่โคนไม้ทุ่งนาป่าเขาก็สบายนี่คือความหมายของนิพพานไม่ต้องไปลงทุนค่ะอันนี้เป็นพระธรรมเทศนาของหลวงพ่อชาที่พูดกับพระเทศในวันทำปาฏิโมกข์นะเทศให้เป็นพระธรรมเทศนาเทศให้พระที่นั่นฟังอะไรแต่ว่าพระอาจารย์สิริปันโนรู้ว่าเหมือนว่าท่านรู้ว่าท่านเป็นสุนัขขี้เลื้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าเจ็บนะเพราะว่าสุนัขขี้เลื้อนมันอยู่นิ่งไม่ได้มันก็เที่ยววิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ทิ้งเนี่ยแล้วก็พอดีพอครบพรรษาแม่ท่านก็แบบมาตามศึกจะให้ท่านศึกท่านก็บอกว่าท่านยังไม่หายขี้เลื้อนเลยท่านยังศึกไม่ได้ตอนนั้นแม่ท่านไม่เข้าใจจนทุกวันนี้ท่านก็ยังไม่ได้ศึกเลยก็อยู่ถึงวันนั้นก็บวชไปเลยตอนนี้ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดในแถวกาญจนบุรีนะจำชื่อวัดไม่ได้อย่างในสมัยพุทธกาลเนี่ยคนที่ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงก็เป็นพระอรหันต์ตรงนั้นเขารู้เรื่องนี้ดีเขาได้ของจริงมาเป็นนิพพานได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำสมัยก่อนมันไม่มีพระพุทธเจ้ายังอยู่ใช่ไหมเขาไม่รู้จักพวกนี้แต่เขาพูดเรื่องจนเข้าใจแล้วก็เป็นพระอรหันต์เรื่องจิตของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเทศนาในเรื่องจิตว่างกับจิตวุ่นนี่แหละอันนี้แบบว่ามาสมัยเราเนี่ยรู้จักทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยปะรู้จักคำว่ามรรคผลนิพพานศีลสมาธิปัญญาอะไรหมดเลยขันธ์ห้าอะไรมากมายหมดจำชื่อไม่หวั่นไม่ไหวแล้วแต่มันเป็นไงมันไม่ใช่ตัวจริงไงมันไม่ได้ยังไม่ได้ตัวจริงซึ่งความจริงมันไม่รู้จักชื่อก็ได้นะความจริงเราไม่ต้องรู้พวกนี้ก็ได้นะเหมือนอย่างเราไปกินขนมเนี่ย
อะไรสักอย่างหนึ่งเรารู้มันกินได้เราบางทีเราไม่รู้มันชื่อขนมอะไรเราก็ไม่ต้องรู้ก็ได้แต่มันกินได้ไงก็เป็นแบบเดียวกันอ่ะหรือเหมือนลิงมันกินกล้วยลิงมันรู้ไหมไอ้นี่เขาเรียกว่ากล้วยมันไม่รู้หรอกมันก็รู้ว่ากินได้เฉยๆโดยสัญชาตญาณรู้ว่าไอ้นี่กินได้อืมมันก็เหมือนกันแหละฉะนั้นคนพุทธกาลเขาไม่รู้หรอกขันห้าอะไรไม่รู้เรื่องสมัยเราเยอะแยะไปหมดเลยผิดกันเนี่ยเห็นไหมบางทีรู้เยอะมันก็รู้ยากรู้มากยากนานจริงๆชื่อมันไม่สำคัญนะขอให้ได้ตัวจริงของจริงไปก็แล้วกันอ่ะสิ่งนั้นก็คือความว่างความเย็นมันก็ได้หมดทุกสิ่งอ่ะมีชื่ออะไรไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิปัญญามรรคผลนิพพานมันก็ได้หมดแหละอืมคนนี้เขาก็เป็นพระอรหันต์ได้โดยไม่รู้จักคำว่าอรหันต์ด้วยซ้ำก็เป็นพระอรหันต์โดยที่แกสมัยก่อนมันมีคำว่าอรหันต์ไม่มีมาเพิ่งบัญญัติตอนหลังอืมแล้วเขาก็ดับนิพพานไปเพราะเขาไม่ได้อยากเขาไม่ได้มีความอยากว่าเขาจะต้องบรรลุเป็นอรหันต์ในตรงนั้นมันไม่มีแต่ยุคนี้มันเป็นนะเออเขาไม่อยากรู้ไม่รู้แต่ว่าจิตมันหยุดจิตมันนิ่งจิตมันอะไรแล้วรู้ว่ามันเย็นแล้วก็ว่างเด็ดขาดสงบเด็ดขาดรู้จักเท่านี้แหละไม่ต้องรู้ว่าขนาดนี้เรียกว่าโสดาบันสกทามีอนาคามีอะไรไม่ต้องรู้เขาไม่รู้เลยไม่รู้จนตายนั่นแหละเขาก็ไม่รู้เลยว่ามันมีโสดาบันด้วยเหรออะไรนี่ด้วยแต่ยุคเรามันรู้หมดเลยรู้ตรงเนี้ยแล้วก็อยากได้เนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอย่าไปอยากมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันปิดบังหรือเขาเรียกว่าอวิชชาเนี่ยบางทีมันไม่ได้ความไม่รู้นะบางทีมันมาจากการเรียนมากด้วยเรียนมากจนกลายเป็นอวิชชาก็มีกลายเป็นเครื่องบดบังก็มีนะเรียกว่ามันรู้เยอะมันรู้มากมันคว้าอะไรจับไม่ถูกมันเรียนมากจริงไหมไม่ชีว่าจริงนะเรียนกันเยอะมากนะแต่ทั้งแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เรียนอะไรเลยแค่ไปเฝ้าพระเจ้าแล้วก็คู่เดียวจบหมดปัญหาไปเลยพระเจ้าพยากรณ์มาคนนี้เป็นพระลานไปแหละคนนี้จบแล้วจบกิจไปแล้วเขาไม่ได้เรียนเยอะไม่มีไอ้ไอ้ที่ความรู้กลายเป็นว่าความรู้มันกลายเป็นอวิชชาไปเองนะเป็นเมฆบอกมาบดบังเออสมัยนี้ไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็ต้องที่จริงเราสมัยนี้เราไม่มีพระพุทธเจ้าเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเราบางทีเราก็ต้องหาตัวช่วยเหมือนกันอ่ะก็ต้องเรียนพอสมควรนะเพื่อให้รู้เออแต่มันก็ต้องเรียนให้ถูกเรื่องถูกราวเนี่ยต้องเอามาเป็นเอามาใช้ได้ด้วยเอามาทำให้เป็นเรื่องจิตเรื่องใจไปด้วยเอามาใช้ได้คำว่านิพพานมันก็ต้องเย็นจริงๆวัฏฏะสงสารก็ต้องร้อนจริงๆรู้จักวัฏฏะสงสารมันก็ทุกข์ใจหนักใจมันหมองใจหรือสงสัยอยู่ในใจนั่นแหละมันเป็นวัฏฏะสงสารหมดความสงสัยด้วยสงสัยมันใช่เปล่าทางนี้อย่างเงี้ยแต่ถ้าสบายใจเย็นใจสงบใจเนี่ยเป็นนิพพานแล้วมันก็เย็นตัวจริงสิ่งนี้มันอยู่ในใจเรื่อยๆไปจนวาระสุดท้ายถึงตายนั่นแหละอันนี้บอกเวลาจะตายคนเราเนี่ยมันลืมหมดนะยิ่งแก่ยิ่งอายุเยอะยิ่งลืมหมดชื่อตัวเองก็ยังไม่รู้เลยเออแต่ถ้าเราปฏิบัติจนถึงตรงเนี้ยมันไม่ลืมเรื่องไอ้ความเย็นความว่างนะมันไม่ลืมมันไม่ลืมจริงๆนะใจจิตนะมันจะคอยจะจ้องอยู่แต่ตรงนี้เออแต่ว่าจะเย็นจะว่างจะหยุดจะสงบจะดับสนิทเนี่ยมันไม่มีเชื้อเหลือเลยมันต้องเป็นอย่างนี้นะมันจะไม่ลืมถ้าเราปฏิบัติมากๆเขานะเมื่ออายุมากเข้าเวลาจะตายมันจำอะไรไม่ได้หรอกไม่รู้ตัวเองเป็นผู้หญิงผู้ชายด้วยซ้ำแต่มันจะไม่ลืมตรงนี้ ลืมจิตที่มันเคยอยู่ตรงนี้มาที่มันอยู่กับความว่างอยู่จิตนิ่งจิตเฉยเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่ลืมนะจิตมันคอยอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอายุมากเข้าโรคภัยไข้เจ็บมันก็มาเยือนใช่ไหมเจ็บไข้หนักๆชีวิตมันก็จะดับไปไม่มีใครมันจำได้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรแม้กระทั่งชื่อตัวเองอย่างที่บอกไม่รู้สึกตัวแล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงผู้ชายละแต่มันจะมีความรู้สึกเรื่องนี้แหละเรื่องเย็นเรื่องร้อนเรื่องทุกข์หรือสุขคนที่ไม่เคยปฏิบัติเวลาจะตายบางคนก็มีอาการทุรนทุรายฉะนั้นเขาจะมาคิดว่าตัวเองชื่ออะไรไม่มีไม่รู้แต่คนที่เคยผ่านการปฏิบัติมามันเอาตัวรอดได้เนี่ยให้เรามุ่งแต่ที่เย็นเอาไว้ดูจิตนิ่งจิตเฉยไว้ให้มันดับจิตไปด้วยความเย็นเนี่ยนี้คือของจริงมันเป็นแบบนี้ไอ้ที่ท่องด้วยปากแล้วมันไม่ใช่ท่องด้วยปากมันเป็นไปตามสัญญาที่มันเปลี่ยนไปมันก็ดับลงไปได้แต่ว่าความรู้เรื่องเย็นเรื่องสงบคอยจ้องไว้เนี่ยมันจะดับจิตไปกับความเย็นความสงบนั่นแหละ
ดับไม่เหลือนี่คือนิพพานเวลาจะตายมันจำอะไรไม่ได้หรอกมันอยู่แค่ตรงนี้มันอยู่ที่จิตมันอยู่ตรงนี้อันนี้เราก็มองพิจารณาดูว่าเมื่อไรตัวกูของกูเอ่อมีตัวกูของกูเมื่อนั้นก็เป็นวัฏฏะเมื่อไรตัวกูของกูไม่ปรากฏเมื่อนั้นเป็นนิพพานปฏิโมกข์ธรรมของเราก็มีแต่เรื่องเนี้ยเรื่องไอ้ตัวกูของกูเนี่ยไม่มีเรื่องอื่นหรอกไม่ชีจะพูดเรื่องเนี้ยเออเรื่องไม่มีเรื่องอื่นอ่ะให้มันยืดเวลาของนิพพานออกไปคือไงวะดูจิตนิ่งจิตเฉยให้มันนานให้มันบ่อยๆบ่อยๆจนมันอยู่กับตรงนั้นเห็นตรงนั้นอยู่ทั้งวันทั้งคืนตรงนั้นหลับตาลืมตาก็เห็นให้มันเป็นตรงนั้นเขาเรียกว่าพอมันเป็นตรงนี้เรื่อยเนี่ยไอ้เนื้อที่ของวัฏฏะสงสารมันก็จะหมดไปหมดเรื่องไปเลยหมดปัญหาไปเราก็จะยืดลักษณะของนิพพานก็คือยืดนิพพานออกไปแล้วก็ขดวัฏฏะสงสารเนี่ยวิธีเนี่ยเพื่อให้วัฏฏะสงสารมันน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วรักษาเวลาที่มันว่างให้มันยาวออกไปปฏิบัติแบบนี้แหละพอแล้วท่านจะเข้าใจท่านเองเราก็ทำไปด้วยสติสมาธิของเราอยู่ตรงนั้นน่ะมันสำเร็จด้วยสติสมาธิตรงนั้นน่ะมันแก้ไขความผิดพลาดด้วยฮิริโอตปะมันเป็นด้วยสติสัมปชัญญะนั่นเองไม่มีอะไรเลยสมาธิมันเกิดตรงนั้นเลยเปรียบเหมือนคนใบ้กันแล้วกันคนใบ้เขาไม่มีภาษาพูดเขาก็จะรู้ได้ด้วยระวังได้เย็นอย่างไรร้อนอย่างไรเขาจะรู้จักเข็ดหลาบในเรื่องร้อนเขาไปหาความเย็นให้มันยาวไปให้มันเย็นตลอดกาลเนี่ยเมื่อทำสำเร็จเขาก็เป็นพระปัจเจกตรงนี้ได้คือรู้ด้วยตัวเองเขาไม่รู้เรียกอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเขาทำอย่างเนี้ยก็บรรลุมรรคผลได้ในรูปของพระปัจเจกพระปัจเจกชนก็คือรู้เฉพาะตนมันสอนใครไม่ได้บอกใครไม่ได้เขาเพราะว่าเขาไม่ต้องรู้เรื่องอะไรไม่ต้องบอกใครรู้แต่ไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องวุ่นเรื่องว่างเรื่องร้อนเรื่องเย็นเรื่องนิพพานเรื่องวัฏฏะหดเรื่องร้อนเสียก็ยืดเรื่องเย็นออกไปในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ดีการบริหารกายหรือกิจวัตรอะไรก็แล้วแต่นี่เป็นเครื่องทดสอบยิ่งเป็นเรื่องการงานมันยิ่งจะดีมากเลยเพราะมันต้องมีสังคมมันต้องมีสังคมทำงานร่วมกับผู้อื่นมันจะทำให้เกิดตัวตนได้เยอะเกิดตัวกูได้เยอะลองทดสอบดูตัวเองดูมันเป็นการทดสอบนะมันไม่ได้เสียหายเลยนะทดสอบดูตัวเองว่าเรามีความเสียสละเท่าไหร่มีความเห็นแก่ตัวมากไหมเรียกว่าเราจะถนอมตัวหรือจะบริจาคตัวกูฉะนั้นชีวิตจึงเต็มไปด้วยการงานนั่นแหละมันเป็นบทเรียนบททดสอบอย่างดีและแม่ชีก็จริงๆแม่ชีก็ทดสอบตัวเองด้วยการงานด้วยการไปอยู่กับผู้อื่นมันรู้สึกทีแรกมันเป็นลำบากใจไหมถ้าเริ่มรู้สึกลำบากใจก็ตัวกูแหละมันเกิดนั่นแหละเมื่อไรตัวกูเกิดเมื่อนั้นมันก็เป็นวัฏฏะเมื่อไรตัวกูไม่ปรากฏเมื่อนั้นก็เป็นนิพพานถ้ารู้สึกเฉยๆไปก็ทำยังไงก็ไม่เป็นไรเนี่ยมันก็เป็นนิพพานอยู่อย่างนี้เดี๋ยวนี้ที่นี่แหละไม่ใช่นิพพานที่รอหลายร้อยชาติหลายพันชาติวัฏฏะสงสารเนี่ยไม่ใช่นะเป็นวัฏฏะสงสารอยู่เรื่อยไม่มีสิ้นสุดไงไม่ใช่นะอย่างที่เคยได้ยินมาเนี่ยผิดเลยเนี่ยครูบาอาจารย์ก็มาบอกว่านิพพานอยู่ปลายจมูกอยู่กับเราตลอดแต่วัฏฏะสงสารมันมาเป็นข้างคาวเป็นแขกอคันตุกะทำคำที่พระเจ้าบอกกิเลสมันเป็นอคันตุกะนะฉะนั้นมันจิตใจเรามันเป็นกิเลสตลอดไหมไม่เป็นตลอดเรามีนิพพานอยู่ด้วยถ้าเวลานี้ทั้งวัฏฏะสงสารทั้งนิพพานมันกำลังสลับกันอยู่เนี่ยเราก็เอาข้างนิพพานวัฏฏะสงสารก็ให้มันหดไปให้มันน้อยเข้าไปการปฏิบัติมันก็มีเท่านี้อัตตาสุทันโตปุริสัสโสจิปุริสัชโชติตนที่ฝึกดีแล้วเป็นเครื่องรุ่งเรืองของคนเอวังก็มีด้วยประการราชนี้ค่ะท่านไหน